ค
ดแล้วนะครับก็จะมีตัวนี้คือบลูทูธนะครับตัวนี้ผมซื้อมาแล้วก็สายแพรมันพังนะครับก็เลยต่อทำแบบนี้นะอันนี้เป็นตัวแปลงไฟโมดูลแปลงไฟ2 โวลต์เป็น5 โวลต์นะครับอันนี้สำหรับจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ2 แอมป์เพราะว่าแอมป์น้อยเนี่ยมันจ่ายไม่ได้ครับอันนี้ก็ตัวแปลงไฟอะแดปเตอร์12 โวลต์นะครับนี่ก็ปลั๊ก3 ตาเคยเอาไฟ DC จ่ายแล้วครับมันไม่พอจ่ายให้บลูทูธตัวนี้เพราะว่าบลูทูธตัวเนี้ยมันกินกระแสสูงอันนี้ก็ถ้าขยายแอมป์30 วัตต์